นี่คือตัวรับ Wi-Fi USB Adapter AC 600 Dual Band รุ่น ARA 300ใครที่มีปัญหาเรื่องตัวรับ Wi-Fi สัญญาณอ่อนใครที่ใช้เครื่องคอมโน้ตบุ๊กเครื่อง PC อินเทอร์เน็ตช้าไปหมดปัญหาแน่นอนเพียงคุณเลือก USB Adapter รุ่นนี้ปัญหา Wi-Fi ช้าของคุณจะหมดไป Wi-Fi จะเร็วขึ้นที่สำคัญตัวนี้ใช้งานง่ายมากแค่เสียบที่ช่อง USB เครื่องคอม PC หรือโน้ตบุ๊กลงไดเวอร์ทำตามขั้นตอนหลังกล่องอุปกรณ์แค่นี้คุณก็ได้ใช้งานอินเทอร์เน็ตความเร็วอย่างที่คุณต้องการราคาปกติ790 บาทซื้อวันนี้ราคาพิเศษเหลือเพียง650 บาทส่งฟรีทั่วไทย